ผมถึงวันที่แล้วครับพี่ครับเอาสนั่นรักก็ได้อยู่บ้านครับพี่อ๋อมันยกของอยู่ลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้น่ากลัวมากเลยน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากนี่เหรอไปรถดับเพลิงที่สนั่นรักครับบ้านนี้มันใช่ลงทุน9 โมงวันเสาร์โอเคไหมได้หาเรือยุนมานะมีไหมเรือไม่ต้นเลยครับขอจะร้อนเจ้าอะไรมาไม่เป็นไรเอาสนั่นรักมา2,000ได้ อย่างเดียวโอ้ยไฟมันยังติดอยู่เลยครับรถข้างกำแพงซอย50 52ไฟฟ้ามันอยู่ที่อยู่นะใช่มันฝันไอ้ไฟไม่กลัวทำงานไฟแต่เดี๋ยวเราขอไล่เลยเขาลูกน้องเรามากันเดียว